สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมื่อเด็กๆมีของกินแล้วจะทำอะไรได้บ้างมาตามมาทำอะไรได้บ้างลูกมานั่งลงเลยน้องฟังจ้าก่อนค่ะจ้าน้องฟังหมุนค่ะน้องฟังหมุนน้องฟังหมุนค่ะหมุนดีๆลูกหมุนน้องฟังเก่งมากฟังละจิมือจิทำได้แค่นี้อายุโรมามือมานั่งดีๆแองจี้นั่งหมอบโอเคไปอยู่คานมาคานมาคอยกินได้เก่งมากกิ้งไปทางไหนลูกกิ้งหมอบกิ้งหมอบหมอบกิ้งหมอบคอยก่อนคอยเลยเอากิ้งนี้กิ้ง